สวัสดีค่ะมาพบกับ Easy Food by ชยาอีกแล้วนะคะวันนี้จะมาชวนทุกคนทำคัพเค้กวานิลาสูตรนุ่มฟูแบบง่ายๆกันค่ะไปเริ่มกันเลยค่ะขั้นตอนแรกให้เราแยกไข่แดงและไข่ขาวนะคะโดยใช้ไข่ไก่เบอร์2ทั้งหมด4ฟองค่ะมาเริ่มทำส่วนผสมของไข่แดงค่ะใส่น้ำตาลลงไปในไข่แดงตามด้วยน้ำมันพืชค่ะจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันจนน้ำตาลละลายนะคะเข้าเป็นเนื้อเดียวกับไข่แดงค่ะจากนั้นใส่นมสดค่ะเราใช้นมโรงเรียนนะคะถ้าคุณแม่ท่านใดมีนมโรงเรียนเหลือสามารถนำมาใช้ได้ค่ะตามด้วยกลิ่นวานิลาค่ะจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราจะไปร่อนแป้งนะคะนำผงฟูใส่ลงไปในแป้งเค้กค่ะตามด้วยเกลือค่ะจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปร่อนแป้งลงในส่วนผสมของไข่แดงค่ะนำแป้งนะคะมาร่อนลงในส่วนผสมของไข่แดงค่ะเมื่อร่อนแป้งเสร็จแล้วนะคะก็ให้เราคนส่วนผสมให้เข้ากันโดยไม่ให้เหลือเม็ดแป้งค่ะในการคนแป้งนั้นก็ควรจะคนไปในทางเดียวกันนะคะค่ะพอได้แบบนี้แล้วก็พักทิ้งไว้ค่ะจากนั้นไปเตรียมตีไข่ขาวค่ะตีให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยนะคะจากนั้นก็ใส่ครีมออฟทาทาค่ะถ้าไม่มีครีมออฟทาทาก็สามารถใช้น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูได้นะคะจากนั้นใส่น้ำตาลค่ะเราจะแบ่งใส่น้ำตาลทั้งหมด3ครั้งนะคะในตอนที่เราแยกไข่แดงและไข่ขาวนั้นให้สังเกตด้วยนะคะว่ามีไข่แดงติดมาในไข่ขาวหรือไม่นะคะเพราะว่าถ้าติดมาเนี่ยเขาก็จะตีขึ้นยากค่ะแล้วเราก็ควรจะเลือกไข่ที่มีความสดใหม่นะคะเพื่อความอร่อยของเค้กแล้วก็เวลาที่ตีไข่ขาวก็จะขึ้นง่ายด้วยค่ะตีไข่ขาวจนได้ริบบอนแบบนี้นะคะแล้วก็ตั้งยอดอ่อนค่ะได้อย่างนี้แล้วเราก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำประมาณ30วิเพื่อตัดอากาศค่ะจากนั้นเราก็จะนำส่วนผสมของไข่ขาวและไข่แดงมาผสมกันค่ะคนตะล่อมให้เข้ากันนะคะแบ่งตักไข่ขาวมา3ครั้งนะคะควรจะคนตะล่อมด้วยความเบามือนะคะเพื่อว่าไม่ให้เค้กมีฟองอากาศแล้วก็ไม่เหลวเกินไปในขั้นตอนนี้ใครสะดวกใช้ไม้พายก็สามารถใช้ได้นะคะใครถนัดใช้ไม้พายก็ใช้ไม้พายได้ค่ะหรือว่าใครถนัดใช้ตะกร้อก็แล้วแต่สะดวกนะคะค่ะพอเสร็จแล้วเราก็จะนำไปตักใส่ถ้วยค่ะเราจะตักใส่ถ้วยประมาณ3/4ของถ้วยนะคะหรือประมาณ40กรัมค่ะใส่จนครบทุกถ้วยเลยนะคะสูตรนี้เนี่ยจะได้ทั้งหมด12ถ้วยค่ะจากนั้นก็ใช้ไม้สะอาดๆนะคะคนๆเพื่อไล่อากาศเราจะอบด้วยไฟ160องศาประมาณ 25-30 นาทีนะคะหรือจนกว่ากระทั่งสุกค่ะเค้กสุกออกมาแล้วนะคะค่ะกระแทกเบาๆ 2-3 ครั้งนะคะจากนั้นเราก็จะพักไว้ให้เย็นบนตะแกรงนะคะค่ะอันนี้เค้กเย็นแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาแต่งกันเราจะสอดไส้นะคะเราจะใส่ไส้สตรอเบอรี่ค่ะเป็นซอสสตรอเบอรี่นะคะซอสสตรอเบอรี่เดี๋ยวเราจะใส่สูตรไว้ในคำอธิบายนะคะเพื่อนๆลองทำกันดูได้ค่ะใส่จนครบทุกถ้วยเลยนะคะใช้มีดปลายแหลมนะคะแทงเข้าไปเป็นรูปเป็นรูปเครื่องหมายบวกค่ะเพื่อให้มีช่องว่างหลังจากนั้นก็บีบซอสสตรอเบอรี่ลงไปทำให้ครบทุกถ้วยนะคะค่ะอันนี้มาฉีกเนื้อเค้กให้ดูกันค่ะได้เนื้อเนียนๆแบบนี้นะคะเนียนแล้วก็หน้าไม่ยุบด้วยค่ะ
มีความนุ่มฟูนะคะนี่เด้งพอกดลงไปแล้วก็เด้งกลับมาแบบนี้ค่ะสูตรนี้นุ่มมากนะคะสามารถดัดแปลงเป็นเค้กปอนด์ได้ด้วยค่ะมาฉีกเนื้อให้ดูนะคะมีความเหนียวมีความนุ่มมีความฟูแบบนี้นะคะจากนั้นเราจะเป็นบีบครีมเพื่อตกแต่งค่ะเราใช้เป็นบัตเตอร์ครีมนะคะบีบให้ดู3แบบนะเราใช้หัวบีบ 2D ค่ะสูตรบัตเตอร์ครีมนะคะเราแปะไว้อยู่ในรายละเอียดด้านล่างคลิปนะคะเพื่อนๆดูได้ค่ะพอบีบครีมเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปแต่งกันค่ะเราตกแต่งด้วยเกล็ดน้ำตาลสีนะคะแบบนี้ค่ะตกแต่งเสร็จแล้วเราไปชิมกันเลยค่ะเนื้อเค้กมีความนุ่มนะคะแล้วก็ตัวเค้กเนี่ยมีความหวานน้อยในส่วนของครีมก็มีรสชาติเข้ากันดีมากค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับคัพเค้กวานิลาง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆอย่าลืมไปลองทำกันดูนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามอย่าลืมกดติดตาม Easy Food by ชยาด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ